หันมาดิสวัสดีครับพวกเราวงเลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือบกนะครับวงเฉพาะการมาวันนี้ก็ยังไม่ต้องแนะนำสมาชิกแต่แนะนำร้านก่อนเอาไปเรื่อยๆหมุนไปนี่คือร้านเอ็กไซนะครับใหญ่มากสุดยอดแล้วเพลงต่อไปเป็นเพลงที่แบบว่าเสียงอาจจะหายแล้วแต่ว่าเสียงเพลงต่อไปนี้ลองฟังกันดูเราเล่นบ่อยมากทำไมคุณไม่เคยเล่นBye.